สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมาลองของเลยครับก็จากที่มีคำถามมาเยอะเลยนะครับว่าเจ้าน้ำยาฉีดกันยุงเนี่ยนะครับมันใช้ได้ผลไหมกับโคมเหลืองนะครับโคมไฟเหลืองนะครับหน้าเหลืองหน้าไม่ผ่องใสดูเป็นมัวมนอะไรเงี้ยนะครับก็เรามาลองกันเลยครับว่าจะได้ผลไม่ได้ผลนะครับมาลองกันเลยครับอันดับแรกเราก็ต้องมาลองกันก่อนนะครับลงแปะกระดาษกาวนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับก็คือถุงมือนะครับถุงมือแล้วก็ผ้าสะอาดสัก2 ผืนนะครับส่วนจะมีน้ำยาขัดซ้ำไม่มีก็แล้วแต่นะครับอันดับแรกนะครับฉีดฉีดเจ้านี่เลยครับฉีดทิ้งไว้ก่อนนะครับสักพักหนึ่งตัวนี้มันจะไม่กัดสีรถนะครับไม่เป็นไรโดนรั่วลงไปข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะครับลงไว้ทั่วๆเลยครับนี่ครับสังเกตดูคราบเริ่มเหลืองออกมาเลยเสร็จแล้วก็ขัดเลยครับเอาผ้าชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับจับเป็นจุ่มเนี้ยนะครับแล้วขัดมันจะฝืดๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าผมคิดว่ามันทำปฏิกิริยากัดหน้าตัวพลาสติกแล้วก็ฉีดซ้ำก็ไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็เอาผ้าสะอาดนะครับเช็ดอีกทีนึงตอนแรกๆจะหนืดๆหน่อยนะครับถูไปจนกว่ามันจะลื่นนะครับข้างล่างยังไม่หมดเอาละครับก็จะได้หน้ามาประมาณนี้แล้วนะครับแล้วก็น้ำยาขัดสีนะครับซ้ำอีกทีหนึ่งน้ำยาขัดสีก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ
ครับเรียบร้อยแล้วเงาลื่นดีแล้วนะครับ ก็มันก็จะได้นะระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลอกดูกันเลยนะครับนี่ดูนะดูเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ชัดเจนนะฮะก็สรุปว่าตัวนี้ใช้ได้ครับใช้งานได้นะฮะแต่ว่าอาจจะต้องหาผ้าปิดจมูกนิดนึงนะครับหาแมสหาอะไรใส่นะครับนะตอนพ่นนะครับนิดนึงนะฮะกลิ่นไม่งั้นกลิ่นมันจะฉุนเข้าจมูกนิดนึงนะครับแค่ใส่ถุงมือคงไม่พอนะครับนะก็ขอบคุณมากครับถ้ามีปัญหาเงี้ยไปลองดูนะครับนะช่วยได้นะระดับหนึ่งนะครับต้องบอกว่าได้ระดับหนึ่งนะยังไงก็สู้ขัดล้างใหม่ไม่ได้อยู่ดีนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ